นะแต่ว่าส่วนประเด็นเรื่องของการที่ลาออกเนี่ยหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ยกรณีคดีเรื่องนี้ที่สวไปยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประเด็นเรื่องของคุณพิชิตชื่นบานก็มีการคาดการณ์ว่าศาลเนี่ยน่าจะมีการจำหน่ายคดีในส่วนนี้แต่ว่าในส่วนของคุณเศรษฐาทวีสินที่มีผลผูกพันแล้วก็เป็นคำร้องเนี่ยที่มัดรวมไปด้วยกันแบบนี้ด้านคุณชาวมีขวดค่ะอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเห็นว่าการลาออกของนายพิชิตอาจจะส่งผลแค่ว่ากรณีนายพิชิตเนี่ยเรื่องของคดีนั้นถูกจำหน่ายออกไปแต่ปัญหาเรื่องของคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นผู้ร้องที่หนึ่งยังไม่หมดไปเพราะว่าการกระทำของคุณเศรษฐาทวีสินนั้นมันสำเร็จไปนับตั้งแต่มีการตัดสินใจแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่ามกลางเสียงทักท้วงอย่างต่อเนื่องแต่ว่านายเศรษฐาทวีสินก็ไม่รับฟังแล้วก็มีการนำชื่อไปกลับบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งอีกถ้ามองแค่ประเด็นเรื่องนี้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของนายเศรษฐาทวีสินแล้วก็ตามคำร้องก็มีการระบุข้อกล่าวหาเอาไว้ว่าเป็นการกระทำโดยมีเจตนาไม่สุจริตเอื้อเฟื้อประโยชน์แก่นายพิชิตฉะนั้นการกระทำของนายเศรษฐาทวีสินนั้นถ้าดูในคำร้องในส่วนนี้ยังคงอยู่แล้วก็จากการคิดเห็นของคุณชาวมีขวดก็มองว่าศาลก็ต้องมาลุ้นว่าวันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการรับเอาไว้พิจารณาจะมีการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หรือว่าจะไม่รับพิจารณาหรือไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องรอกันดูค่ะครับ เช่นเดียวกับทางด้านคุณสาวรเสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็พูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันบอกว่ากรณีที่มีการร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานและนายกเศรษฐานั้นแม้นายพิชิตลาออกไปแล้วซึ่งโดยปกติศาลรัฐธรรมนูญมักจะจำหน่ายคดีเพราะผู้ถูกร้องได้พ้นตำแหน่งไปจึงไม่เป็นประโยชน์ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องไว้ไต่สวนต่อไปแต่กรณีนี้เป็นการร้องให้วินิจฉัยคุณสมบัติของนายพิชิตต่อเนื่องไปถึงความซื่อสัตย์สุจริตและมาตรฐานทางจริยธรรมของนายกรัฐมนตรีที่จะต้องมีคุณสมบัติตามข้อนี้ด้วยดังนั้นแม้นายพิชิตจะลาออกไปแล้วคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีจำเป็นจะต้องวินิจฉัยต่อไปว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมตามคำร้องของผู้ร้องด้วยหรือไม่นะนั่นหมายความว่าในมุมมองของคุณถาวรเสนเนียมนั้นก็บอกว่าเรื่องนี้แม้คุณพิชิตนั้นจะลาออกไปแล้วแต่เรื่องมันไม่จบเพราะอะไรเพราะอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนั้นไม่จำกัดเฉพาะการเสนอเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแต่ยังมีหน้าที่อื่นที่พิจารณานำเสนอแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงทั่วประเทศจำนวนมากในแต่ละปีนายกรัฐมนตรีจึงต้องมีความรู้ความรอบคอบประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมาตรฐานทางจริยธรรมระดับสูงในการนำเสนอบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งต่างๆเมื่อนายกขาดคุณสมบัติตามมาตรา160จึงต้องพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา170ตามรัฐธรรมนูญครับคือเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคือหมัดนี้ของคุณถาวรพูดซึ่งเคยเป็นบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมต้องถือว่าเข้าปลายคางนะฮะเพราะว่าคุณถาวรจบบทความตามที่พิธาอธิบายว่าถ้าไม่คำนึงหรือไม่วางบรรทัดฐานต่อไปคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตั้งใครก็ได้สิครับแล้วก็ลาออกไปอย่างนี้ก็ไม่ต้องคำนึงถึงจริยธรรมใดๆทั้งสิ้นสิอย่างนี้ก็ลองดูกันไปส่วนกรณีที่คุณเศรษฐาจะต้องตุ้มต่อมไม่ใช่แค่คุณชาวมีขวดไม่ใช่แค่คุณถาวรเสนเนียมนะคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเช่นกันบอกว่าการลาออกของนายพิชิตที่คิดว่าลาออกแล้วจบตัดไฟแต่ต้นลมศาลจะได้ไม่รับคำร้องเศรษฐาก็ไม่เสี่ยงถูกยุติปฏิบัติหน้าที่และไม่เสี่ยงถูกวินิจฉัยให้สิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นจริงๆเป็นแค่การตัดไฟแต่ต้นลมหรือเป็นไฟลามทุ่งคุณสมชัยบอกว่าประโยชน์อย่างเดียวที่นายพิชิตลาออกคือศาลไม่ต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะตัวเองลาออกไปแล้วแต่คำร้องและคำขออื่นๆยังคงมีเช่นเดิมเห็นไหมครับคือก่อนที่จะอะไรบุคคลเหล่านี้เขาจะกลับไปดูที่คำร้องเหมือนคุณถาวรเมื่อกี้เขาก็จะกลับไปดูคำร้องของสว.คุณสมชัยก็กลับไปดูคำร้องครับคำร้องข้อที่ 1ขอให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาสิ้นสุดลงเนื่องจากทูลเกล้าแต่งตั้งคนที่รู้หรือควรจะรู้ว่ามีลักษณะต้องห้ามคำร้องข้อที่ 2ขอให้ศาลสั่งคุณเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยก็ยังคงอยู่ข้อที่ 3ให้วินิจฉัยเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของคุณพิชิตในประเด็นซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ ประจักษ์จริยธรรมก็ยังคงอยู่3ประเด็นนี้แหละครับพรุ่งนี้ลุ้นต่อศาลจะรับคำร้องหรือไม่ภาพกำปั้นที่ชูตอนเช้ากับภาพ2 มือที่ชูหนังสือลาออกตอนบ่าย
จะเห็นหน้าของพิชิตยิ้มแย้ม2 กรณี เพราะเหมือนโยนเผือกร้อนออกจากตัว ค่ะ คนที่ต้องระทึกใจต่อจากนี้ คือเศรษฐาทวีสินมิใช่พิชิตชื่นบาน อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นนักวิชาการด้านนิติศาสตร์ค่ะคุณคมสันโพคง ให้สัมภาษณ์กับทางท็อปนิวส์หนึ่งกรณีเรื่องนี้ ซึ่งคุณคมสันเนี่ยเขามองว่าถ้าเกิดว่าดูในคำร้องเนี่ยทั้งคุณพิชิตชื่นบาน คุณเศรษฐาทวีสินคุณคมสันมองว่าเรื่องนี้มันไม่จบ เพราะว่าคำร้องทั้ง2เรื่องเนี่ยมันผูกเข้าหากัน แล้วก็เชื่อว่าสวน่าจะมีการศึกษาเรื่องของตัวบทกฎหมายมาอย่างรอบครอบ ที่ทำให้คำร้องทั้ง2คนนั้นถูกผูกมัดติดกันเอาไว้ค่ะ ทั้งเช้าและบ่ายทำหน้าที่ ร้อง2 คนนะฮะหนึ่งก็คือร้องนายเศรษฐาทวีสินนายรัฐมนตรีเป็นผู้ถูกร้องที่1แล้วก็นายพิชิตชื่นบานเป็นผู้ถูกร้องที่2ว่ากระทำการนั้นฝ่าฝืนบัญญัติรัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องถือว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงทั้งคู่นะฮะทีนี้ผมเห็นว่ามันไม่หยุดหรอกเรื่องเนี้ยมันไม่จบเพราะว่าคำร้อง2 อันนี้มันผูกก็หากันนะครับ ก็คือร้องนายกรัฐมนตรีในฐานะตั้งคุณพิชิตซึ่งมีปัญหาเรื่องการมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งหมายความว่าผู้ร้องเนี่ยร้องว่านายกรัฐมนตรีมีพฤติกรรมฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะฮะเพราะฉะนั้นเป้าเนี่ยจริงๆผมว่าสวเนี่ยเขาคงศึกษาพอสมควรเหมือนกันถึงได้ร้อง2 คนมัดผูกติดกันไว้ส่วนกรณีเรื่องของการพิจารณานะคะนายพิชิตชื่นบานเนี่ยคือลาออกจากตำแหน่งแล้วเนี่ยคุณคมสันก็มองว่าทางศาลเองก็คงจะมีการจำหน่ายคดีไป แต่ว่ายังมีเหตุผลที่ศาลวินิจฉัยไปถึงตัวนายเศรษฐาทวีสินเพราะเนี่ยเป็นการกระทำที่โยงซึ่งกันและกันทั้งเรื่องของการฝ่าฝืนกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะเคสคุณพิชิตเนี่ยผมก็เข้าใจว่าทางคุณพิชิตเองหรือว่าทางฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยก็คงได้ดูอยู่เหมือนกันว่ามันมีแนวคำวินิจฉัยดังกล่าวนะฮะที่จะลดความเสี่ยงของคุณเศรษฐาลงนะฮะก็ด้วยให้คุณพิชิตลาออกจากรัฐมนตรีซะนะครับจะด้วยเจ้าตัวคิดเองหรือจะเป็นเพราะทีมแนะนำก็แล้วแต่นะฮะในส่วนของคุณพิชิตถ้าเขายื่นมาเฉพาะตัวคุณพิชิตเนี่ยเรื่องนี้จบนะฮะแต่เนื่องจากว่าเขาร้องนายกมาด้วยในฐานะผู้แต่งตั้งว่าไอ้การแต่งตั้งเนี่ยเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะฮะเพราะฉะนั้นถึงแม้คุณพิชิตจะลาออกสุดท้ายเนี่ยศาลก็จะต้องวินิจฉัยเรื่องคุณเศรษฐาอยู่ดีนะแล้วว่าการวินิจฉัยเรื่องคุณเศรษฐาเนี่ยการที่จะพิจารณาว่าคุณเศรษฐากระทำการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญไม่ก็ต้องไปดูว่าคุณพิชิตเนี่ยผู้ถูกแต่งตั้งโดยคุณเศรษฐาในขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามนะฮะในการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่าสุดท้ายก็คือถึงแม้ประเด็นเป้าคือคุณพิชิตเนี่ยอาจจะไม่วินิจฉัยเรื่องคุณพิชิตแต่ก็เป็นเหตุผลที่ศาลต้องวินิจฉัยไปที่ตัวคุณเศรษฐามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ